กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะสิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะท่านประธานคะวันนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะของการอภิปรายงบประมาณวาระที่1ค่ะดิฉันฟังมาทั้งหมด4วันนะคะของการอภิปรายทั้งหมดแล้วก็การชี้แจงของรัฐมนตรีนะคะดิฉันได้ยินคำนี้บ่อยมากกาละเทศะนะคะท่านประธานที่เคารพคะกาละทุกวันนี้เวลานี้ปัญหาของประเทศท่านก็พูดแล้วนะคะหลายคนก็พูดกันซ้ำไปซ้ำมาแล้วว่าปัญหาตอนนี้มันคือปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องนะคะท่านก็บอกว่าโอ้ยงบประมาณเนี่ยมันน้อยมาก 3.78 ล้านมันน้อยนะคะเงินที่อื่นมันมีเยอะแยะใช่ค่ะงบมันน้อยไงคะมันเลยก็ต้องใช้อย่างคุ้มที่สุดมันต้องไปเหนี่ยวนำการลงทุนภาคเอกชนให้มันเกิดมันต้องไปเสริมโครงสร้างเศรษฐกิจที่มันอ่อนแอให้มันแข็งแกร่งขึ้นแถมยังต้องเตรียมไว้รับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจการค้าอีกเราเลยต้องพยายามหาเงินช่วยค่ะท่านประธานเราเลยต้องพยายามหาเงินช่วยแต่หาเท่าไหร่เนี่ยมันเหมือนถังที่มันมีรูรั่วเพราะว่าคอร์รัปชันมันก็เลยต้องอภิปรายเพื่อที่จะเตรียมที่จะตัดงบประมาณที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการคอร์รัปชันตรงไหนที่มันลดแล้วจะทำให้การโอกาสที่มันจะเกิดการกินหัวคิวกันน้อยลงทำไมเราจะพูดไม่ได้ฉันงงอะไรว่าทำไมถึงสับสนว่านี่มันคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจยังไม่ได้พูดถึงรัฐมนตรีคนไหนสักคำท่านประธานที่เคารพคะปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ต้องพูดแล้วประชาชนพูดให้หมดแล้วว่าปัญหาเขาเนี่ยมันเยอะมากแค่ไหนเกษตรกรต้องเจอกับราคาสินค้าแบบไหนไม่ต้องพูดกันแล้วว่านี่ครัวเรือนมันท่วมหัวขนาดไหนมาดูกันดีกว่าว่ารัฐบาลเนี่ยได้เตรียมอะไรไว้แก้ปัญหาพวกเขาไว้บ้างและนี่อย่าคิดนะว่าสงครามการค้าเนี่ยมันจะจบง่ายๆ3 วันก่อนเนี่ยเรายังดีใจอยู่เลยที่ศาลชั้นต้นนะคะ Federal Trade Court เนี่ย International Court of International Trade นะคะได้มีคำสั่งระงับการขึ้นภาษีไปดีใจได้แป๊บเดียวก็ต้องยิ้มแห้งค่ะเพราะว่าศาลอุทธรณ์ก็เบรกการระงับขึ้นภาษีไปแล้วก็กลับมาขึ้นภาษีต่อเหมือนเดิมแล้วถึงจะสิ้นสุดกระบวนการไปจนถึงศาลสูงหรือว่าสุพรีมคอร์ตก็ไม่จบง่ายๆอีกเพราะว่าทรัมป์นี่ยังมีไพ่อีกหลายใบที่จะใช้ในการขึ้นภาษีได้ท่านประธานดูเซสชั่น122นะคะถึงแม้ว่าจะไม่เคยทำมาก่อนนะคะแต่ว่าสามารถให้อำนาจประธานาธิบดีเนี่ยที่จะขึ้นภาษีได้ทันที 15%หรือจะใช้เซกชัน232นะคะก็คือที่ใช้อยู่ตอนนี้แล้วก็ยังมีผลอยู่ที่ใช้กับเหล็กอลูมิเนียมรถยนต์เนี่ยที่ต้องขึ้นภาษีอยู่ 25%หรือจะใช้เซกชัน301ที่เคยใช้กับจีนมาเมื่อตอนทรัมป์เวอร์ชัน 1.0 ก็ทำได้ดังนั้นเนี่ยความไม่แน่นอนนี่ยังมีอยู่สูงมากสงครามการค้าเนี่ยมันไม่จบง่ายๆแน่ๆเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะโตแค่ 1.3 ในปีนี้แล้วก็จะเลวร้ายขึ้นอีกในปีหน้าคือปี 69 เหลือ 1% แต่เหตุการณ์ที่ดีที่สุดถึงแม้ว่าสงครามการค้าจบได้ด้วยดีไม่มีการขึ้นกำแพงภาษีอีกแล้วก็ใช่ว่าเศรษฐกิจไทยมันจะดีกำลังถูกซัดด้วยพายุเศรษฐกิจของแท้เนี่ยจากภายนอกที่เข้ามากระแทกเนี่ยเศรษฐกิจภายในก็อ่อนแอขนาดนี้แล้วมาดูกันว่างบ69เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงท่านบอกว่าจัดงบ69ใหม่ไม่ทันเราพร่ำเพียรบอกรัฐบาลบอกว่าให้เอาไปกลับไปจัดสรรมาใหม่ก่อนถ้าต้องส่งมาล่าช้า 1-2 อาทิตย์ไม่เป็นปัญหากรรมาธิการเนี่ยเร่งระยะเวลาให้พิจารณาให้ได้แต่รัฐบาลก็ไม่ทำที่ฉันเตือนไปตั้งแต่เดือนเมษาซึ่งยังมีเวลาที่จะเอากลับไปแก้ใหม่ได้แน่ๆอ้างว่าอะไรอ้างว่านี่คือความฉลาดของรัฐบาลและเป็นความถูกต้องของกฎหมายตามพรบวิธีการงบประมาณเพราะมันต้องใช้เวลาหลายเดือนเลยไม่สามารถจัดงบใหม่ได้ทันคุณดูท่านประธานดูปีก่อนลื้อฉ่ำค่ะปี67ลื้อไป2 รอบปี68ก็ลื้ออีก2 รอบเบ่งงบเพิ่มเพื่อหาเงินมาทำดิจิทัลวอลเล็ตตอนนั้นทำได้ปีนี้วิกฤตมารออยู่ตรงหน้าแล้วมีเวลาแต่ไม่ทำชาญฉลาดจริงๆพอไม่ใช่ดิจิทัลวอลเล็ตนี่งานมันไม่เดินเลยพอรัฐบาลเนี่ย
ไม่ได้ส่งโครงการมาใหม่นะคะก็คือไม่ได้มีแก้ไขอะไรโครงการมันยังเป็นหน้าตาแบบเดิมเนี่ยมาถึงสภาเนี่ยมันแก้อะไรแทบไม่ได้แล้วมันเพิ่มโครงการใหม่ไม่ได้แล้วสภาไม่มีสิทธิ์เพิ่มโครงการอะไรใหม่แล้วทีเนี้ยจะทำยังไงท่านบอกว่าท่านจัดงบยืดหยุ่นแบบกระจายไปดูกันงบที่มันจะยืดหยุ่นได้มากที่สุดงบกลางมีรายการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่งบกลางน้อยงบกลางน้อยลงนะคะปี68 187,700 ล้านบาทปีนี้เหลือ 25,000 ล้านบาทยืดหยุ่นแบบกระจายแต่ KPI เหมือนเดิมเป๊ะการเอางบไปลงหน้างานเนี่ยมันยืดหยุ่นตรงไหนคือไม่ได้เชียร์งบกลางขนาดนั้นนะแต่ไม่เข้าใจค่ะว่ามันยืดหยุ่นยังไงถ้ามันไม่ได้มีโครงการรองรับอยู่คิดได้อย่างเดียวก็คือจะปล่อยผีให้หน่วยงานโยกงบไปทำอย่างอื่นได้ง่ายๆแบบนั้นใช่ไหมแบบนี้ค่ะท่านสุทินขออภัยที่เอ่ยนามพี่ว่าไม่เสียหายนะคะแบบนี้ค่ะที่เป็นงบที่สภาจะตรวจสอบไม่ได้ถ้าโยกงบไปทำอย่างอื่นไม่ให้สภาได้ตรวจสอบต่อมาค่ะกองทุน FTA นี่เป็นชื่อเล่นนะคะชื่อจริงยาวมากนะคะกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตรเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเอาไว้ช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดเสรีการค้าอันนี้เนี่ยมันต้องเตรียมเอามาช่วยเหลือเกษตรกรแล้วเกษตรกรที่เขาปลูกพืชที่ท่านจะเอาไปขึ้นโต๊ะเจรจาแล้วเตรียมไว้เท่าไหร่คะศูนย์บาทถ้าข้าวโพดนำเข้าเพิ่มเกษตรกรเจ๊งแน่นอนแต่เตรียมเงินไว้ไหมไม่เตรียมกองทุนส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะทำหน้าที่อุดหนุนงบให้ผู้ประกอบการไปหาตลาดใหม่ๆได้งบเพิ่มมา5 ล้านยืดหยุ่นแบบกระจายเนี่ยค่ะรายการที่เกี่ยวข้องกับการรับมือภาษีทั้งหมดที่มีความยืดหยุ่นยังคิดซะอีกว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยจัดงบกลางรายการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มได้มันน่าจะดีอยู่นี้เพราะว่าความไม่แน่นอนมันสูงไม่รู้เลยว่าใครจะได้รับผลกระทบบ้างเนี่ยมันตอบคำถามประชาชนได้อยู่แล้วว่าทำไมปีนี้ต้องงบกลางเพิ่มแต่ไม่ทีนี้มาดูงบกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะคะว่า 25,000 ล้านบาทเอาไว้ทำอะไรในข่าวคาดแดงไม่มีนายกรัฐมนตรีไม่เอ่ยถึงรัฐมนตรีไม่พูดเลยแต่มันมาค่ะอยู่ในเอกสารงบประมาณฉบับนี้ค่ะเรียกว่าเอกสารงบประมาณฉบับประชาชนเล่มนี้ดีมากนะคะประชาชนควรอ่านนะคะทำดีมากสสก็ควรอ่านนะคะทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนายกก็ควรอ่านนะคะเพื่อที่จะได้มาตอบคำถามบ้างนะคะมันอ่านง่ายค่ะมันตัวใหญ่ค่ะแล้วก็ตัวเลขก็น้อยนะคะแล้วก็จะบอกว่าประชาชนได้อะไรบ้างและตรงตามนโยบายรัฐบาลอะไรบ้างมันเลยมีโครงการนี้ค่ะ Digital Wallet เติมเงิน 10,000 บาทโครงการโปรดของดิฉันเลยมาแน่ๆค่ะปี69ถ้ารัฐมนตรีมองใหญ่นะคะแจกแน่ๆค่ะแต่มีเงินแจก 25,000 ล้านบาทใครจะเป็นผู้โชคดี2,500,000 คนเราต้องมาลุ้นกันแบบที่เราลุ้นกันใน Entertainment Complex คือลุ้นยิ่งกว่าหวยค่ะว่าจะเป็นกลุ่มเยาวชนอายุ 16-20 ปีคนทำงานอายุ 21-25 ปีหรือจะเป็นกลุ่มคนที่ใกล้เกษียณ 55-59 ปีที่จะได้เงินตรงนี้ไปนายกรัฐมนตรีจัดรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารนะคะมีการชี้แจงเหตุผลในการเลื่อนเงินหมื่นเฟส 3 เฟส 4งบประมาณ 157,000 ล้านบาทนะคะเพื่อไปใช้ในการแก้ปัญหาที่จำเป็นรวมถึงโครงการในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะมาติดตามเรื่องนี้กันนะคะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวผ่านรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่1นะคะเวลา 8:00 นถึง 8:30 นซึ่งเป็นตอนที่5ไฮไลท์สำคัญค่ะคือการชี้แจงเหตุผลในการเลื่อนแจกเงินหมื่นเฟส 3โดยนายกรัฐมนตรีนะคะใช้โอกาสนี้ในการอธิบายถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการใช้งบประมาณ 157,000 ล้านบาทของปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจัดสรรเพื่อการลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกมิติโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศไม่ว่าจะเป็นการจัดการน้ำการพัฒนาเส้นทางคมนาคมการปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยสวยงามและดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากยิ่งขึ้นเพื่อวางรากฐานเศรษฐกิจที่แข็งแรงและยั่งยืนค่ะ
ทำไมถึงต้องเลื่อนเราเนี่ยตั้งใจว่าเราจะทำดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3เนี่ยนะคะให้เป็นรูปแบบของดิจิทัลจริงๆเลยนั่นคือเหตุผลแรกที่จะทำเนี่ยเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เพื่อให้ประชาชนเข้าใกล้กับเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่มีเรื่องของ tariff นะคะกำแพงภาษีสหรัฐยังไม่มีเราก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนแล้วก็มีการท้วงติงอย่างชัดเจนนะคะมาจากทางสภาพัฒน์แล้วก็จากธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นคอมเมนต์ที่เราก็ต้องรับฟังแน่นอนว่าฟีดแบ็กจากประชาชนด้วยฟีดแบ็กจากฝ่ายค้านด้วยฟีดแบ็กจากทุกๆคนนะคะก็ต้องเอาความเห็นทุกคนมารวมกันแล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลบริหารจัดการซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เราทำเรื่องนี้มาก็เป็นงบตั้งแต่ปีที่แล้วละเพื่อมาเข้างบในปีนี้นะคะงบนี้เนี่ยจะหมดภายในเดือนกันยานี้ก็30กันยาใช้งบนี้ไม่ได้แล้วเราก็เลยคิดว่าพอเรื่องที่จะมีงบก้อนนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างซึ่งเราต้องถอยออกมาแล้วก็มองภาพรวมว่าเมื่อมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาแทรกเนี่ยเราต้องมองเป็นภาพของทั้งประเทศก่อนว่าอะไรล่ะที่ทำให้เงินก้อนนี้ช่วยคนทั้งประเทศได้ดีที่สุดเราก็เลยเลื่อนเฟส 3ไปถามว่าพูดมาเลยนายกจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกพูดไม่ได้ค่ะถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้นเหตุการณ์มันดีขึ้นเราก็ยังอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้รับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเหล่านี้อยู่เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลื่อนแล้วสิ่งที่เลื่อนวันนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนว่าเงินก้อนนี้เนี่ย 1.57 นะคะก็เอาไปทำอะไร